นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ATS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATS Channel นะครับกับพบกันอีกครั้งครับกับการรีแคปนะครับวันนี้เรามาต่อกันนะครับกับการรีแคปซีรีส์เรื่อง Law of Attraction นะครับกฎแห่งรักดึงดูด EP ที่7นะครับเหลือ2ตอนสุดท้ายเท่านั้นนะฮะตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยพูดเลยว่า EP นี้นี่คือแบบจุดไคลแม็กซ์ของเรื่องเลยก็ว่าได้แต่ยังไม่ไคลแม็กซ์ที่สุดเพราะมันมี EP จบอยู่แต่มันก็เป็นจุดที่เฉลยปมเรื่องราวต่างๆนะครับผมให้มันชัดมากขึ้นแล้วเราจะรู้ตัวละครกันแล้วว่าตัวละครนาวินคืนรักคืนโหดของคุณชาญนั้นคือใครนะครับผมใน EP นี้ทีนี้เรามาเริ่มกันด้วย EP นี้ดีกว่าครับคือ EP ได้เปิดมาใช่ไหมฮะตัวชาญเองเนี่ยก็ไปเอารถนะครับผมเตรียมขับจะกลับกรุงเทพแล้วเพราะว่าเขาอยากเอาตุ๊กตาตัวนี้ไปต่อรองกับทัดเทพไม่รู้มีแผนการอะไรแหละแต่คิดว่าจะไปหาทัดเทพกับตุ๊กตาตัวนี้ก็เลยไปเอารถนะครับผมที่บ้านพักที่เก็บเอาไว้ก็เอารถมาเตรียมขับไปเรียบร้อยแล้วภาพก็ตัดมานะครับผมที่ระหว่างที่ตัวเขาขับรถอยู่เนี่ยมันก็ไอตุ๊กตาตัวเนี้ยมันก็ที่มันแบบเปิดไม่ได้ตอนแรกมันก็มีเสียงดังขึ้นมานะครับเป็นเสียงที่เขาอัดเอาไว้ซึ่งเสียงที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นการเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในวันนั้นนะครับซึ่งเขาก็นี้ภาพก็ตัดเป็นการเฉลยทั้งเรื่องเลยว่าวันนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเราก็จะได้เห็นภาพว่าต้นข้าวเนี่ยกำลังท่องสูตรคูณนะครับผมท่องเลขสูตรความคิดกว้างคูณยาวคูณฐานอะไรแบบนั้นอยู่ก็คิดไปคิดมาปุ๊บก็ไปเจอนะครับผมเหมือนกับที่เสียงคนกำลังคุยกันเสียงดังนะฮะก็เป็นทัดเทพคุยกับนักข่าวคนหนึ่งซึ่งนักข่าวมีข่าวเกี่ยวกับเหมือนเป็นดีลอะไรบางอย่างซึ่งเป็นดีลลับนะครับผมซึ่งเป็นดีลลับระหว่างตัวเขากับทัดเทพนะซึ่งเป็นดีลที่เกี่ยวกับพวกการก่อสร้างซัมติงที่ทัดเทพไปโกงมาและนักข่าวก็ต่อรองขอเรียกเงิน50 ล้านบาทสุดท้ายโดนทัดเทพยิงทิ้งนะครับผมซึ่งระหว่างนั้นเองเนี่ยต้นข้าวเนี่ยก็ได้กดอัดเสียงเอาไว้มันก็ได้ยินเสียงทุกอย่างถูกไหมครับผมแล้วพอระหว่างนั้นตัวของทัดเทพยิงนักข่าวตายเนี่ยต้นข้าวก็เผลอกรี๊ดออกมาทำให้ทัดเทพรู้ว่ามีเด็กได้ยินอยู่นะครับผมแล้วพังประตูออกมาเนี่ยก็เจอเด็กเตรียมจะต่อรองกับต้นข้าวแต่ต้นข้าวก็รู้ตัวก่อนก็เลยเคลื่อนหินใส่แล้วก็วิ่งหนีนะฮะวิ่งหนีมาเสร็จแล้วเนี่ยทัดเทพก็เลยขับรถนั่นแหละปั่นตามมาเลยแล้วก็ชนต้นข้าวนะครับผมน่าสงสารมากฉากนี้คือก็ชนต้นข้าวเหมือนที่เราเห็นใน EP 1แหละครับว่าแบบเละตุ้มเป๊ะนะฮะทีนี้ตัวของทัดเทพเองเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่ระแวงเพราะว่ามันมีกล้องอยู่แล้วเขาผ่าไฟแดงมาต้องจับได้แน่เลยว่าเขาขับรถมาและทะเบียนเลขที่นี้มันเขาก็เลยไปรู้ว่าทะเบียนเลขที่เนี่ยลูกชายเขาเคยโพสต์กับรถคันนี้อยู่ก็เลยโบยให้เป็นความผิดของลูกไปโดยการให้ทีเนี่ยเอาตัวของแทนไทยมาที่จุดเกิดเหตุนะฮะ
ทีนี้ก็เรื่องราวก็เป็นเหมือนที่เราได้ดูกันมาตั้งแต่ EP 1 EP 6นะครับว่าทุกคนก็เข้าใจผิดไปว่าแทนไทยเป็นคนชนน้องต้นข้าวนะครับผมเสียชีวิตทั้งหมดก็คือเป็นเพราะทัดเทพซึ่งตัวของชาญเองพอได้ยินเนี่ยก็รู้สึกหูแค้นมากโมโหมากเพราะว่าทัดเทพมันเร็วได้ขนาดนี้นะครับทีนี้เนี่ยตัวทัดเทพเองก็วางแผนไว้ซะดิบดีและทุกอย่างเรียบร้อยแล้วปล่อยให้ทุกอย่างมันไปแต่ดันมีปัญหาเจ้ากรรมคือลูกน้องเนี่ยมาบอกว่าตุ๊กตาของน้องผู้หญิงคนนี้มันอัดเสียงได้ผมลูกสาวผมก็มีเหมือนกันก็ทำให้รู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่เราพูดไปวันนั้นมันน่าจะถูกอัดเสียงไว้เพราะฉะนั้นตุ๊กตาตัวนี้สำคัญมากๆก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันอัดได้หรืออัดไม่ได้หรือมันอัดไปหรือเปล่าแต่อย่างน้อยถ้าได้ตุ๊กตาตัวนี้มาก่อนก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าคดีนี้เราจะรอดถูกไหมฮะนั้นก็เลยคิดว่าต้องหาตุ๊กตาตัวนี้ให้ได้ก็เลยเป็นที่มาของหลาย EP ที่ผ่านมาว่าทำไมตุ๊กตาถึงสำคัญทีนี้เนี่ยระหว่างที่ตัวของคุณชาญเองก็กำลังขับรถกลับนะครับผมกรุงเทพเพื่อจะไปหาทัดเทพเนี่ยเขาก็มาเจอกับไอวิทนะฮะไอวิทก็ขับรถมาพอดีเสร็จแล้วเนี่ยตัววิทเองเนี่ยก็คือแบบว่าตั้งใจมาล้างแค้นแหละเพราะว่า EP ก่อนโดนดูถูกไว้ถูกไหม EP นี้ก็เลยต้องจะเอาคืนชาญให้ได้ด้วยกันแบบถือปืนมาเตรียมจะยิงชาญเลยนะครับผมแต่ก็มีการสู้รบปรบมือกันชาญก็หาทางเอาตัวรอดได้นะครับผมแต่สุดท้ายเนี่ยก็แพ้วิทย์อยู่ดีแล้ววิทย์ก็เกือบจะยิงได้แล้วแต่ก็ยิงพลาดนะครับเดี๋ยวจะยิงซ้ำอีกทีหนึ่งแต่เผอิญว่ามีคนมาช่วยไว้เปิดเสียงหวอตำรวจนะครับสุดท้ายเนี่ยตัววิทย์ก็เลยหนีไปก่อนทีนี้เนี่ยก็ทำให้รู้ว่าชาเนี่ยก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาน่ารักมากนะครับผมก็เคยเป็นคนหน้าตาดีก็คือมาช่วยไว้ชื่อน้องไผ่นะครับผมในเรื่องซึ่งตอนแรกชาญเองจำไม่ได้ว่านี่คือใครแต่ไผ่ก็บอกว่าเขาคือเด็กที่ตัวชาญเคยอุ้มขึ้นหลังเล่นในอดีตนะครับผมตอนที่ชาญมาช่วยหมู่บ้านนี้ไว้นะฮะซึ่งเด็กคนนี้จำได้ซึ่งคือมันก็นิดนึงนะบางทีมันก็แบบภาพที่มันออกมาเด็กเขาตัวเล็กมากจนรู้สึกว่าเด็กจะจำหน้าเขาได้เหรอวะคือเด็กเล็กๆวัยนั้นบางทีมันจำหน้าคนไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยมันยังจำหน้าคนไม่ได้ก็งงเหมือนกันว่าจำหน้าได้จริงๆหรออะไรเงี้ยแต่เอาเป็นว่าจำได้ละกันน้องไผ่เนี่ยก็จำชาญได้แล้วก็จำตั้งแต่เรามาเจอชาญตอนที่เดินอยู่ในตลาดก็เลยมองว่าจำได้ก็เลยเป็นห่วงมาตลอดพอเห็นชาญเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันก็ช่างเหมาะเจาะเนาะอะไรไปเกิดอุบัติเหตุตรงที่น้องคนนี้อยู่ตรงนั้นพอดีมันก็แบบโหพอดีเป๊ะแต่อย่าไปคิดมันมากเลยครับผมอะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่ออยู่ในช่องวัน เอาเป็นว่าเด็กคนนี้ก็อยู่ข้างทางพอดีก็เลยเห็นเกิดเหตุก็เลยเปิดเสียงมือถือให้เป็นรูปเสียงหวอตำรวจนะครับทำให้ตัววิทย์หนีไปแล้วก็ช่วยชาญมาแล้วก็เอามาที่อนามัยเพราะถูกว่าเด็กเขาคิดได้ว่าถ้าไปที่โรงพยาบาลเนี่ยอาจจะเจอพวกผู้ร้ายตามได้ไม่รู้ผู้ร้ายฝ่ายไหนเด็กฉลาดก็เลยพามาที่อนามัยแทนแล้วก็ซึ่งเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กที่เด็กเรียนดีได้ทุนจากโบสถ์นะครับผมซึ่งอนามัยน่าจะอยู่ในโบสถ์เนาะก็พามาซึ่งน้องก็พูดเรื่องนึงที่สำคัญมากๆน้องอธิบายเรื่องในตอนนั้นว่ามันไม่ใช่ทุกคนหรอกนะที่เข้าข้างตัวของผู้ใหญ่บ้านกับในทุนตอนนั้นไม่ใช่จะซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงในทุกคนนะตอนนั้นนะผู้ใหญ่บ้านไม่ได้เอาเงินซื้อหรือเอาเงินฝ้ายทุกคนมีชาวบ้านหลายคนที่ยังเข้าข้างชาญอยู่แล้วก็สู้กับผู้ใหญ่บ้านแต่หลายคนที่สู้ไปก็ตายกันหมดนะครับผมก็เลยเหลือรอดกันไม่กี่คนชาญก็เลยนึกถึงสิ่งที่แม่เคยบอกไว้นะครับว่าบางครั้งเนี่ยว่าเราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำลงไปมันจะส่งผลหรือส่งอะไรตอบแทนกลับมาเพราะฉะนั้นเราควรทำดีไว้ก่อนเพื่อจะให้สิ่งที่มันตอบแทนกลับมาเป็นเรื่องราวดีๆนะก็เป็นข้อคิดที่แม่เขาให้ไว้ซึ่งรู้สึกว่ามันเป็นความคิดที่ดีเนาะจริงๆเป็นข้อคิดที่ชอบมากๆข้อคิดนึงเลยเพราะว่าบางครั้งเราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราได้กลับมาในอนาคตจากการที่เราทำอะไรลงไปแล้วมันคืออะไรเพราะฉะนั้นทุกๆแอคชั่นของเราทุกๆการกระทำของเรามันควรจะเป็นเรื่องราวดีๆเพื่อจะหวังว่าสักวันนึงจะมีเรื่องราวดีๆกลับมาเขาก็เลยพนันกับแม่เขาว่าเนี่ยที่ทำไปก็ไม่เคยเห็นได้เรื่องราวดีๆเลยกลับมาเลยอาจจะแย่กว่าเดิมด้วยซ้ำเลยพนันกับแม่ว่าถ้ามันเกิดเรื่องราวดีๆขึ้นมาเขาจะแพ้พนันแม่แล้วสุดท้ายวันนี้มันก็เกิดเรื่องราวดีๆแล้วเพราะว่าเขาได้รอดชีวิตและถูกช่วยชีวิตโดยน้องคนนี้ก็คือน้องไผ่ซึ่งเขาเคยช่วยในอดีตมาก่อนแล้วเขาเคยมันก็เลยเหมือนเป็นเรื่องราวดีๆที่กลับมาแล้วเขารู้สึกว่าเขาแพ้แม่เขาแหละสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นจริงแล้วว่ามันเป็นจุด turning point จุดหนึ่งนะสำหรับน้องไผ่นะที่เข้ามาใน EP นี้จริงๆมันจะเข้ามาหรือไม่เข้ามาก็ได้แต่การที่เอาน้องไผ่เข้ามามันทำให้มี turning point ของตัวละครของชาญในช่วงหลังเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามัน turning point ยังไงเพราะว่าพอชาญมันเจอเหตุการณ์นี้เข้าไปมันทำให้ชาญเหมือนกับเชื่อในความดีมากขึ้นศรัทธาในความดีมากขึ้นว่าสิ่งที่ทำอยู่ถ้ามันเป็นเรื่องราวดีๆมันก็จะมีความดีกลับมาเหมือนกันแล้วว่านี่คือจุด turning point สำคัญเขาถึงใส่ฉากนี้เข้ามาแล้วไม่ทันใดนะครับพอเสือตินก็รีบวิ่งมาเลยครับโอ้โหวิ่งมาโผล่กอดนะครับผมแบบว่าโอ้เป็นห่วงสุดห่วงมากแบบคุณไปหายไปไหนมานู่นนี่นั่นผมแค่จะรู้สึกแบบจะตายอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่เจอคุณอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็จะเห็นหน้าชาที่กอดตัวของตินเอาไว้แล้วก็จะมีหน้าตาที่ดูไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ดูเป็นกังวลอะไรบางอย่างนะครับผมซึ่งเราก็พอจะเดาได้แหละมันน่าจะเกิดจากการที่เขาเตรียมจะไปทำดีลกับทัด
เทพไว้นะฮะสุดท้ายตัวชาญเองก็เลยต้องมาพึ่งเพื่อนเก่านะครับผมก็คือคุณนาวินนั่นเองนะครับผมคืนโหดของเขานั่นเองก็เลยต้องมาพึ่งเพื่อนเก่าซึ่งคุณนาวินเองเนี่ยก็เป็นคนที่คุณชาญรู้จักอยู่แล้วก็น่าจะเป็นแฟนเก่าด้วยซึ่งพอเข้ามาถึงเนี่ยก็กำลังได้ยินคุณนาวินกำลังจัดการกับลูกน้องตัวเองอยู่นะครับผมก็มีเสียงอึกระทึกครึกโครมกันแล้วก่อนที่คุณนาวินจะวิ่งออกมานะครับผมแล้วเขาจะมาโผล่กอดคุณชาญนะครับคุณนาวินก็คือพี่นัททิวไผ่งามนั่นเองแต่พอจะวิ่งมาก่อนเนี่ยมือยังใส่สนับมืออยู่เลยก็ให้โดนสั่งให้ถอดสนับมือออกก่อนที่จะกอดนะแต่พอถอดปุ๊บแล้วเตรียมจะกอดปั๊บก็โดนเสือตินมาขวางไว้แบบมีความหึงว่าใครอะไรผมไม่ให้เขามากอดคุณหรอกอะไรอย่างนี้ไอ้นาวินก็เลยแบบว่าอะไรเนี่ยนี่เป็นใครอะไรเงี้ยสุดท้ายก็เลยต้องให้ตัวของชาอธิบายว่าเขาเป็นแบบคนที่ผมพามาด้วยไงที่บอกไว้แล้วอะไรเงี้ยสุดท้าย2คนเกือบจะตีกันแล้วเกือบจะไม่รอดแล้วชาเลยต้องเบรกไว้ก่อนนะครับผม2คนเนี่ยจะกัดกันจะแข่งกันเพื่อคนรักคนเดียวกันไม่พอแบบสู้แย่งชิงอะไรแบบนี้แล้วความฮาคืออะไรนาวินมีการโชว์รอยสักนะผมสักชื่อคุณไว้บนสีข้างด้วยพอเปิดขึ้นมาปุ๊บเป็นยานจ้ะไม่ใช่ชาญเอาฮาไปไหนก็คือคุณนาวินเขาไม่ได้เก่งภาษาไทยอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่าไปโทษลูกน้องว่าทำไมมึงไม่บอกกูก่อนว่านี่มันยาไม่ใช่ชาญอะไรเงี้ยก็เลยพอทำให้ตัวตินมันขำพอตินขำก็เลยเหมือนกับแบบเฮ้ยนี่หาเรื่องหรอก็เลยจะต่อยกันอีกรอบนึงนะสุดท้ายพอ2คนเข้าห้องก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหตินนี่โชว์ความหึงมากหึงแรงมากแบบหึงแบบงอนตุ๊บป่องไม่โอเคแบบคนนี้ใช่ไหมที่ไปคืนโหดของคุณอะไรเงี้ยไม่โอเคจนชาญเผลอบอกไปว่าถ้าคุณจะหึงขนาดเนี้ยคุณไม่ต้องไปตามย้อนอดีตไทม์แมชชีนกลับไปหึงเป็น10-20 คนเลยเหรอพอพูดอย่างนี้ปุ๊บหูตินก็เลยแบบโมโหเดินเข้าห้องน้ำไปครับไปปรับทุกตัวเองไปแบบระบายอารมณ์ออกมาก่อนทำให้ตัวเองใจเย็นลงก่อนทีนี้ตอนดูก็แบบว่าใจเย็นหน่อยจะไปหึงอะไรเขาขนาดนั้นเธอมัน10อยู่นะจะไปห่วงอะไรเธอมันตองอูอยู่สุดท้ายตินก็ทำใจได้ก็เลยออกมาขอโทษนะครับว่าแบบขอโทษที่เมื่อกี้แบบว่าหุนหันพลันแล่นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าตัวเองมันไม่ปลอดภัยในสถานะด้วยความสถานะเนี่ยตอนนี้ก็เป็นแฟนกันอยู่แล้วเหมือนเป็นแฟนกันแล้วนะแต่สถานะมันดูไม่มั่นคงเพราะว่าคุณนาวินเนี่ยเขาทั้งรวยกว่าเป็นแฟนเก่ามีอิทธิพลมากกว่ามันคือมีอำนาจมีเงินเหมือนกับที่สิ่งที่ตัวของตินรู้ว่าชาญชอบแต่ตินเขาไม่มีเลยตัวตินเองก็รู้สึกว่าเขาจะไปสู้อะไรได้เหมือนกับกลัวจะโดนทิ้งเหมือนจะเป็นหมาตินที่โดนทิ้งอะไรอย่างงี้ชาญเลยบอกว่าคุณไม่ไปสู้เขาได้ก็จริงแต่คุณชนะใจผมไงคุณชนะเขาตรงนี้และอีกเรื่องก็คือไอ้คนหื่นคืนโหดนั่นน่ะจริงๆแล้วเขายังสู้คนไม่ได้เลยเพราะคุณมันโหดกว่าระหว่างกอดกันเราก็จะเห็นชาญเริ่มทำหน้าไม่สบายใจอีกรอบอีกแล้วสุดท้ายเนี่ยตัวชาญเองต้องไปเคลียร์กับนาวินนะว่าแบบว่าแบบว่าอย่าไปถือโทษโกรธกับไอ้ตัวตินมันเลยเราเป็นแฟนใหม่กันเลยอย่างเงี้ยก็อาจจะให้เขาให้นาวินเข้าใจซึ่งปกติคนทั่วไปถ้าเป็นแฟนเก่าไม่เข้าใจหรอกนะฮะแต่เพิ่นว่านาวินเนี่ยเขาแบบไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่เขาเลยเข้าใจแล้วเขาก็จะเป็นหมาตัวนึงเหมือนกันในสายตาในเมื่ออยู่กับชาญเขาก็จะเป็นคนที่งอชาญพอสมควรเหมือนกันก็เลยยอมชาญทุกอย่างยอมชาญทุกเรื่องนะฮะหลังจากนั้นตัวชาญเองก็แบบว่ามาคุยกับพี่โรสว่าจริงๆแล้วตั้งใจจะทำอะไรนะครับผมก็มีการบอกพี่โรสว่าจริงๆแล้วทั้งหมดคือไอ้ทัศเทพเองที่เป็นคนชวนต้นข้าวเพราะไปทำเรื่องชั่วๆมาก็เลยมีแผนที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็เลยฝากฝังตัวตินและย่าของตินกับพี่โรสไว้ว่าถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาฝาก2คนนี้ด้วยโรสก็บอกโอเคฉันรับปากฝากแต่เธอต้องเล่าความจริงมาว่าเธอจะทำอะไรเพราะเขาห่วงอยู่ว่าจะไปต่อรองเรื่องเงินเรื่องอะไรกับตัวทัศเทพหรือเปล่าซึ่งเขารู้สึกมันเสี่ยงอันตรายเกินไปแล้วพอตกกลางคืนเนี่ย2คนก็มากอดกันนะครับผมอยากจะแบบว่ามีการมาคุยกันว่าเดี๋ยวจะเอาแฟนใหม่ไปอวดพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยตัวตินเองก็บอกว่าเดี๋ยวชวนไปที่อุดรนะจะได้ไปยืนต่อหน้ากระดูกพ่อแม่เพราะอยากจะเอาแฟนไปอวดเหลือเกินอีกคนก็ขิงกลับมาว่าแต่กระดูกของแม่ผมมันอยู่ที่วัดที่กรุงเทพนะเดี๋ยวผมจะเอาคุณไปอวดเขาเหมือนกันอวดก่อนขิงกว่าอะไรอย่างนี้ตินเองก็บอกว่าแล้วผมมีอะไรดีให้เอาไปอวดคุณแม่ของคุณอะไรอย่างเงี้ยมันก็แหมชาญเองก็บอกว่าคุณก็มีดีสิเพราะคุณน่ารักขนาดนี้ไงมันจะอะไรกันนะแล้วระหว่างที่2คนบอกรักกันก็ผมรักคุณตินนะตินรักชาญนะอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นสายตาของตัวของฟิล์มที่เขาเล่นออกมาคือเขาเล่นดีเนาะเขาเล่นแบบชัดมากๆว่ามันแบบมันเป็นการยิ้มที่มีความสุขก่อนที่จะรู้สึกว่ามันเป็นความสุขก่อนจะจากไปยิ้มแบบมีความสุขแต่ก็ตาคือร้องไห้ตาคือเศร้าอะไรเงี้ยคือน้องเล่นเก่งคือแบบมันเป็นรอยยิ้มแห่งความสุขที่แฝงไปด้วยแผนการแต่ก็เปื้อนไปด้วยความเสียใจซึ่งก่อนจะไปเนี่ยเขาก็ก่อนที่เขาจะเดินทางไปเนี่ยเขาก็เอากุญแจเนี่ยมาล็อกตัวตินไว้กับเตียงนอนนะครับผมไม่ให้ไปไหนซึ่งตัดมาที่ทีกับแทนไทยเนี่ย2คนนี้ก็กำลังสวีทหวานเลยโอ้โหมีการต้องมาป้อนกันโอ้โหอย่างเงี้ยแล้วก็โง่ไงเผยลงสตอรี่ซะงั้นนะคะถ่ายลงสตอรี่พ่อก็เลยรู้ก็เลยตามตัวเจอสุดท้ายก็ทีโดนกระทืบจ้ะไม่เหลือหล่อจ้ะพ่อคุณทัศเทพเอาเกือบตายนะครับผมจนแบบว่าตัวของแทนไทยขอร้องว่าอย่ายุ่งกับทัศเทพเลยปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวทัศเทพบอกโอ้โหนี่ฉันแบบกระทืบแกทั้งชีวิตแกไม่เคยฟังฉันแต่พอฉันกระทืบไอ้เนี่ยแกกับยอมทุกอย่าง
ก็เลยเหมือนกับว่าอ๋อฉันแค่กระทืบผิดคนเท่านั้นเองอะไรกระทืบทีต่อนะครับผมจนทีต้องถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณไม่รักแทนไทยบ้างเลยเหรอคุณถึงทำแบบนี้กับแทนไทยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตัวของทัดเองก็บอกว่าฉันพยายามที่จะรักมันแล้วแต่ฉันพยายามแล้วฉันรู้สึกรักมันไม่ลงแล้วเราได้ทราบความจริงว่าทำไมทัดเทพถึงเกลียดลูกตัวเองขนาดนี้เพราะว่าตอนที่แทนไทยเกิดมาทำให้แฟนของเขาหรือภรรยาของเขาหรือแม่ของแทนไทยเนี่ยตายนะฮะก็เหมือนตายตรงที่เด็กยังรอดและตัวแม่เขาตายเพราะคันเป็นพิษเขาก็เลยเกลียดแทนไทยมากเหมือนเป็นแบบลูกที่เกิดมาเป็นเด็กที่เกิดมาทำให้คนที่เขารักตายเขาเลยเหมือนเขาแยกเรื่องไม่ได้เขาไม่สามารถจะมองลูกเป็นของขวัญได้เพราะทุกครั้งที่เรารู้สึกว่าอาการทุกครั้งที่เขามองลูกเนี่ยเขาก็ทำให้รู้สึกว่าคิดถึงภรรยาที่ตายไปแล้วมันเลยเป็นความเจ็บปวดที่อยู่ข้างในแต่ต้องยอมรับว่ามันก็เป็นความโรคจิตหรือความไม่ปกติของเขาเองซึ่งเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาทำร้ายลูกในไส้ของเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆมันไม่ใช่ความผิดของเด็กเลยมันเป็นความผิดของตัวทัดเทพหรือการไม่เข้าใจจิตใจของตัวเองของทัดเทพเองซึ่งตัวทีเองก็ด่าตัวของทัดเทพในเรื่องนี้นะครับว่าเขาไม่ได้ผิดแทนไทยไม่ได้ผิดคุณต่างหากที่เป็นแบบว่าสิ่งคุณต่างหากที่เป็นคนโรคจิตหรือเป็นคนคิดไปเองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไรคุณเป็นคนที่ทำใจไม่ได้เองคุณเป็นคนที่เศร้าเองก็โดนทัดเทพจัดการไปอีกดอกหนึ่งนะครับผมแต่รู้สึกชอบฉากนี้มากรู้สึกว่าตัวน้องสองคนเล่นกันดีมากแล้วรู้สึกว่าโหแทนไทยคือเล่นได้น่าสงสารมากตอนดูรู้สึกว่าแบบคือสงสารแทนไทยฉากนี้มากๆมันเหมือนกับเขารู้สึกแบบตอนที่พ่อด่าเขาว่าเขาเกิดมาทำให้แม่ตายเขารู้สึกผิดตามไปด้วยอะว่าเขาไม่ควรเกิดมาเลยเขาเกิดมาทำให้แม่ตายคือแบบน้องเล่นดีอะแบบดูแล้วสงสารเลยสงสารเหมือนกับแบบแทนไทยไม่เคยได้รับความรักอะไรเลยอะไรเงี้ยคือน่าสงสารมากแล้วก็ตัดมาที่ชานะครับผมชาเขาก็เตรียมจะให้นาวินเนี่ยขับเครื่องบินไปส่งที่กรุงเทพโอ้โหมันหรูหราเนาะมีเครื่องบินของตัวเองแต่นาวินเนี่ยก็จับตัววิทมาให้ก่อนบอกว่าเนี่ยเป็นของขวัญก่อนจะจากกันผมมีของมาให้เลยจับวิทมานะครับผมกะว่าจะให้ชาน่ะตัดสินลงโทษเลยว่าจะทำยังไงเดี๋ยวตัวของนาวินจัดการให้หมดแต่ชาเลือกที่จะปล่อยตัวของคุณวิทไปนะครับผมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ยอมรับว่าที่วิทเป็นแบบเนี่ยส่วนหนึ่งก็เพราะเขาเหมือนที่พี่โรสเคยบอกเพราะชาญสอนให้วิทย์เป็นคนแบบนี้ให้เป็นคนเห็นแก่ตัวหวังในอำนาจหวังเงินทองอย่าไว้ใจใครหักหลังคนอื่นได้ก็เลยกลายเป็นว่าตัววิทย์เองก็เลยเป็นแบบนี้ซึ่งชาญเลยบอกว่าการเป็นผมมันไม่ดีหรอกการเป็นผมมันไม่สนุกหรอกพี่เป็นตัวเองในแบบของพี่ดีกว่าแล้วก่อนจะไปก็คือย้ำกับนาวินว่าต่ออีก2วันค่อยปล่อยตัวตินและห้ามทำอะไรตินเด็ดขาดนะขอให้เป็นทุกอย่างไปตามแผนแต่นะครับผมนาวินก็บอกว่าขอสักหมัดได้ไหมอยากแบบหมั่นไส้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบโดนขู่ว่าไม่ได้โดยทันที่แบบว่าตัวของชาเองก็ทำตาดุใส่นะครับผมนาวินก็เลยก็ยอมนาวินเหมือนเป็นมาหงอยอ่ะยอมเขาไม่หมดอ่ะซึ่งต้องยอมแล้วว่าพี่นัทเล่นได้น่ารักมากนะเล่นแบบโอเคยอมอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าใครที่เขากับชาต้องเป็นหมาหงอยกันหมดใช่ไหมจะเป็นหมาตินหมานาวินอะไรอย่างเงี้ยดูเป็นน้องหมาหงอยๆทุกคนเลยไม่รู้ชามีอะไรดีเนาะทุกคนถึงข้างรักแล้วนะข้างรักกันหนักมากแต่สุดท้ายยังไม่ทันพูดจบนะครับยังไม่ทันขึ้นเครื่องหมาตินก็มาก่อนนะครับผมโอ้โหมาพร้อมกับหักเตียงมาเลยทีเดียวนะครับผมออกมาพร้อมกับกุญแจอย่างเงี้ยแล้วก็วิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตั้งใจจะมาหาว่าตกลงจะหนีผมไปไหนทำอะไรต้องการจะมาทราบความจริงอะครับผมจนสงสารใครสงสารนาวินเงี้ยว่านี่มันเตียงแกะสลักแล้วคนสลักก็ตายไปแล้วจะให้ฉันซ่อมเตียงนี้ยังไงโมโหนะครับผมโมโหแทนนาวินรู้สึกว่าโกรธเหมือนกันแล้วนาวินก็เลยพูดเหมือนกับสิ่งที่ตัวเองรู้มาจากที่ชาญมาหลอกนะครับว่าที่ชาญทำอย่างเงี้ยเพราะเขาหลอกแกเขาไม่ได้รักแกอะไรอย่างเงี้ยควรจะรู้ตัวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยพอเขาจะเอาของนั้นไปรีดเงินกับทัดเทพเธอไม่รู้เรื่องอะไรซึ่งเราต้องยอมรับว่าชาญเนี่ยทรงพลังมากๆเพราะชาญเนี่ยเขาต้องเล่นละครใส่ตินนะครับว่าเขาเกลียดตินนะเขาหลอกตินมาตลอดเขามีแผนของเขาเองเขาต้องการเงินอะไรอย่างเงี้ยว่าไม่ได้รักที่ผ่านมาโกหกอย่างเงี้ยซึ่งฟิล์มเล่นดีมากจริงๆคือมันทรงพลังมากๆมันเหมือนกับแบบเขาต้องฝืนตัวเองแล้วก็พูดออกไปโดยที่มันไม่ใช่เป็นความคิดของเขาเองคือแต่ละเพราะมันคือแบบทุกคำที่พูดออกมามันจะมีความแบบมันจะมีความเจ็บอยู่แล้วก็พยายามจะไม่มองหน้าตินจนตินต้องแบบบอกว่าผมไม่เชื่อคุณหรอกผมเข้าใจเขาเข้าใจชาญดีมากๆแล้วไงว่าเราผ่านไปเลยแล้วเขาเข้าใจนิสัยชาญดีมากๆเขาเลยท้าให้ชาญถ้าพูดแล้วต้องมองหน้าเขาเพราะเขารู้สึกว่ามันไม่ใช่ชาญจะไม่ทำแบบนี้ชาญที่เขารู้จักจะไม่ทำแบบนี้สรุปคือชาญก็พ่ายแพ้นะครับผมแล้วก็เหมือนกับแบบพ่ายแพ้ต่อความรักของตินแล้วก็รู้สึกว่าตินจับทางเขาได้หมดเลยก็เลยแบบเข้าไปกอดแล้วก็แบบว่าเธอมันรู้สิ่งที่ฉันเป็นตอนนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็ไปกอดกันก่อนที่เขาก็ต้องจากไปอยู่ดีตามแผนที่เขาวางไว้ว่าเขาจะไปเคลียร์กับทัดเทพเองนะฮะก็เลยทิ้งตินไว้แล้วก็ให้รุ่นน้องของตัวนาวินก็เลยจับตัวตินไม่ให้ขยับนะครับซึ่งเป็นฉากที่ทรมานใจมากชอบการแสดงของทั้งคู่มากคือตัวฟิล์มเองเนี่ยก็จะเล่นเป็นแบบว่าใส่ตาแบบเหมือนกับ
สายตาการแสดงรู้สึกมันดีมากแบบความเศร้าที่ต้องจากไปลึกๆคือรู้จริงๆว่าไม่อยากจากไปแต่ก็ต้องทำอะไรเงี้ยแบบตอนดูแทบขาดใจมากเลยยิ่งเหมือนตินน่ะคือเหมือนกับแจมเหมือนโดนกดคอไว้ตลอดเวลาคือมันโอ้โหแบบมันเร้าอารมณ์มากมันดูสุดมากๆอะไรเงี้ยคือแบบมันแบบมันเป็นความกดดันที่รู้สึกว่าคนนึงโดนกดทับอยู่แล้วคนนึงกำลังต้องจากไปเพราะความเศร้าเสียใจและไม่พร้อมอ่ะมันแบบมันดีมากๆชอบก่อนที่เรื่องจะจบไปนะครับผมแล้วก็รอดูติดตามไคลแม็กซ์ EP หน้าว่าจะเป็นยังไงซึ่ง EP หน้าจะเห็นว่าตัวตินอยากจะไปช่วยชาญมากก็เลยต้องออกจากที่นี่ไปวิธีจะออกจากที่นี่ก็คือว่าก็ต้องท้าต่อยกับนาวินก่อนถ้าต่อยชนะถึงจะออกไปได้อะไรอย่างนี้แต่คิดว่าสุดท้ายนาวินกับชาญจะไปช่วยทั้งคู่นะส่วนทีเนี่ยก็พยายามจะหนีอีกรอบนึงนะครับผมเพราะว่าเหมือนกับรู้ข่าวว่าแทนไทยจะต้องไปอยู่เมืองนอกอะไรอย่างนี้มั้งก็เลยอยากจะรีบออกจากที่นี่เพื่อจะไปเจอตัวของแทนไทยแต่ไม่รู้จะออกมาได้หรือเปล่านะแต่คิดว่า EP หน้านะคิดในใจไว้ว่าคิดว่าทัดเทพยังไงก็ตายถ้าทัดเทพตายเนี่ยทุกอย่างก็จะเคลียร์ง่ายตรงที่ว่าแทนไทยก็สามารถคบกับพิธีได้เลยคิดว่าในมุมแบบนั้นแต่ตัวอย่างมันตัดให้น่าตื่นเต้นมากเราเลยไม่รู้ว่าตัวชาจะโดนอะไรนะครับผมแต่คิดแล้วตินจะมาช่วยแบบไหนก็ต้องรอดูสัปดาห์หน้าแต่ตินก็ดูก๊อกแก๊กอยู่นะจริงๆตินก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายไม่ได้เป็นฮีโร่ที่แบบผมมาถึงต้องช่วยได้อะไรเงี้ยรอดูแล้วกันว่าเขาจะส่งคนมาช่วยกันแบบไหนแล้วเขาจะช่วยกันแบบไหนถึงจะรอดจากสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นใน EP ต่อไปนะครับผมโอเคก็วันนี้ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าทุกคนจะชื่นชอบกันเนาะเราชอบมากๆในมุมของการแสดงนะ EP ทำให้เห็นการแสดงที่เข้มข้นมากๆในหลายๆช่วงนะครับผมในหลายซีนรวมถึงแบบบทรู้สึกว่าบทเขาเขียนกันมาแล้วมันทำให้สนุกมันตื่นเต้นนะอาจจะมีปริ้นไปบ้างเช่นอยู่ดีน้องไผ่ก็มาโผล่เฉยโดยที่ไม่มีที่มาที่ไปแล้วไปโผล่กลางถนนกลางป่าด้วยนะมันดูจะแบบโหประจวบเหมาะเป๊ะอะไรขนาดนั้นก็ไม่รู้อะไรเงี้ยบางทีมันก็เหมือนจัดวางเกินไปนิดนึงตรงนี้ละกันที่รู้สึกว่าความเป็นเหมือนกับแบบซีรีส์เนาะละครเนาะมันจะมีความจัดวางบางอย่างที่มันดูแปลกๆแบบมาได้ไงนะมายังไงก่อนนะอะไรแบบนี้อยู่แต่ก็โอเคโดยรวมถือว่าโอเคครับมันสนุกครับก็ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook เดี๋ยวรอดูสัปดาห์หน้าว่าคุณชายกับคุณติงเขาจะเป็นยังไงต่อไปใครจะมาช่วยเขาแล้วเราจะได้แบบว่าเห็นอะไรอื่นๆอีกนอกจากนี้อีกหรือเปล่านะครับผมที่เป็นเซอร์ไพรส์รอดูแล้วกันครับผมวันนี้ไปก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปแล้วครับบ๊ายบาย